สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอวิธีซ่อมเมาส์ Logitech M650 นะครับตัวทางซ้ายจะเป็นของแท้นะยังใช้ได้ดีนะครับของแท้ก็คือจะเป็นยางฝั่งนี้ฝั่งด้านข้างนะครับนิ่มๆนะจะมีแค่ยางสึกแต่ก็จะไม่ละลายจนเหนียวนะของแท้ดูดีมากนะครับส่วนตัวของปลอมเทียบเคียงตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับไม่ใช่ยางนะเวลาใช้ไปนานๆก็ไม่มีเหนียวแต่มันก็จะแข็งตลอดเวลานะครับตอนนี้รู้สึกว่าคลิกซ้ายไม่ค่อยนิ่งครับพอคลิกบางทีก็คลิกเบิ้ลบางทีก็คลิกจับลากแล้วหลุดนะครับก็เลยได้เวลาเปลี่ยนสวิตช์เมาส์ตัวนี้นะครับผมก็จะทำคลิปเปลี่ยนสวิตช์เมาส์ที่เป็นไมโครสวิตช์ให้ดูนะครับตัวนี้จะไม่ใช่ไมโครสวิตช์รุ่นเดิมที่ผมใช้กับรุ่นที่เป็น Logitech อื่นๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Silent นะเห็นเขาเขียนว่าเป็น6x6x7ขนาดสวิตช์ก็จะเล็กๆแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นไมโครสวิตช์เสียงเงียบสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปมีเยอะเลยนะครับก็ตัวนี้ราคาไม่แพงนะส่วนตัวเมาส์คราวนี้ไม่จะเป็นต้องแกะฐานรองเมาส์นะเขาทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับสามารถที่จะถอดฝาตรงนี้ออกมาได้เลยนะครับจากนั้นคุณจะเห็นน็อตอยู่2ตัวคุณก็หมุนน็อตตรงนี้ออกมาซึ่งค่อนข้างดีไซน์มาดีทำออกมาให้แกะได้สะดวกมากๆนะครับแกะน็อตออกมา2ตัวสามารถที่จะถอดได้แล้วนะครับมาดูของแท้กันนิดนึงว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันครับมีน็อต1 2ตำแหน่งเดียวกันนี่นะครับของแท้ของปลอมเหมือนกันก็ถือว่ารุ่น M650 ดีไซน์ออกมาได้ถูกใจเยี่ยมเลยนะครับไปทีละสเต็ปนะถัดมาครับเราก็จะต้องแกะเมาส์เป็น2ส่วนนะครับง้างตรงนี้เลยนะค่อยๆนะครับเอาแบตเตอรี่ออกนิดนึงจากนั้นก็ค่อยๆง้างขึ้นมาแล้วก็ดันมาด้านหลังนิดนึงง้างพร้อมดันนะครับง้างนิดหน่อยก็พอแล้วก็ดึงมาด้านหลังแบบนี้ดึงถอยกลับมาก็จะหลุดจากสลักนะครับคุณจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้เลยจากนั้นก็ค่อยๆดึงตัวที่เป็นสลักตรงนี้ออกมานะค่อยๆดึงนะครับเขาจะเป็นแจ็ค3ขานี่นะเป็นจัมเปอร์นะครับโอเคแบบนี้ส่วนบนก็วางเอาไว้นะครับค่อยมาประกอบคืนเราจะมาโฟกัสส่วนที่เป็นด้านล่างนะครับให้ถอดตัวด้านล่างออกมาตรงนี้จะมีขั้วลบของแบตเตอรี่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะค่อยๆดึงขึ้นมานะครับคุณต้องใช้เล็บจิกฝั่งที่เป็นขั้วบวกขึ้นมาก่อนนะครับขั้วลบก็แทะขึ้นมานิดนึงด้านนี้ด้วยค่อยๆงัดขึ้นมาให้เขาหลุดออกมาจากเบ้านะครับที่เป็น2ฝั่งนะจากนั้นก็ค่อยๆหยิบขึ้นมาหยิบแผงวงจรขึ้นมาได้เลยนะครับโอเคแผงวงจรออกมาแล้วนะครับมาดูด้านล่างนิดนึงตรงนี้จะเป็นสวิตช์ในการเลื่อนเปิดปิดนะครับจำตำแหน่งดีๆนะสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เลื่อนนะครับแล้วก็จะมีปุ่มกดตรงนี้ที่เป็นปุ่มสำหรับกดสถานะนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูจำตำแหน่งไว้ดีๆนะตำแหน่งนี้นะครับเราก็วางไว้เฉยๆถือว่าได้ตัวเมนบอร์ดเมาส์ออกมาแล้วนะครับตัวนี้พร้อมบัตรกรีผมก็จะเปลี่ยนสวิตช์ฝั่งเดียวนะผมมีปัญหาเฉพาะคลิกซ้ายนะครับก็จะถือโอกาสเปลี่ยนด้านเดียวคือด้านนี้คลิกซ้ายสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์ฝั่งด้านนี้ทางซ้ายคลิกซ้ายผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้โดยการเอาของใหม่เข้ามาแทนตัวนี้1ตัวนะครับแล้วก็เราจะต้องดูดตะกั่วตรงนี้ออกมาเพื่อที่จะถอดไมโครสวิตช์ตัวนี้ออกมา1ตัวนะครับลำดับถัดไปก็ละลายตะกั่วทีละขานะครับพอละลายแล้วก็ดูดครับขาที่2ครับจ่อไว้เลยนะโอเคดีมากเลยหลุดเลยนะครับดูเหมือนว่ารูเขาค่อนข้างใหญ่รุ่นนี้ออกแบบมาได้ดีมากถูกใจผมนะตอนนี้สวิตช์ออกมาแล้วนะครับดูเหมือนว่าต่างกันเล็กน้อยตัวที่มากับเมาส์ปลอมจะเป็นสีดำผมซื้อตัวเคลสีเหลืองเทามานะครับก็เอามาใส่กลับเข้าไป
ใส่ด้านไหนก็ได้นะสลับกันก็ได้นะครับดันเข้าไปให้สุดดันเข้าไปให้ติดเลยนะบัตรกรีพร้อมกดเอาไว้นะครับโอเคมีการเตือนนะครับตอนนี้เหมือนเตือน PM 2.5 ผมดังโอเคแน่นแล้วครับกดเข้าไปเสริมเข้าไปตอนนี้รอยบัตรกรีก็เนียนๆเลยครับในการประกอบกับดูอีกทีนึงนะก็หย่อนเข้าไปแบบนี้นะครับจากนั้นก็เอาขั้วลบกับขั้วบวกเข้าไปก่อนขั้วบวกค่อยๆแย่กลับเข้าไปนะครับให้ตรงร่องนะตรงนี้นะขั้วบวกเข้าไปแล้วก็ขั้วลบครับเข้าไปง่ายมากให้สลักเดือยตรงสีขาวเนี่ยตรงพอดีตรงแล้วนะคราวนี้ก็เอาล้อมาใส่อาจจะต้องใส่ล้อก่อนครับยกขึ้นมาใหม่ใส่ล้อนะครับโอเคใส่ล้อแล้วกดเข้าไปเหมือนเดิมลองกดล้อนิดนึงโอเคครับทุกอย่างเนียนกริบเรียบร้อยตรงนี้ถือว่าเสร็จแล้วครับเช็คด้านล่างนิดนึงเลื่อนสวิตช์ได้ไหมโอเคให้เข้าตรงนะก็จะแก๊กลองกดตรงนี้ได้เสร็จแล้วครับจุดนี้เอาสายไฟมาเสียบเข้าไปเหมือนเดิมครับค่อยๆเสียบนะครับเรียบร้อยโอเคจากนั้นค่อยๆเลื่อนสวมกลับเข้าไปด้านหน้าก่อนนะครับค่อยๆเลื่อนสวมกลับด้านหน้านะจับให้ถนัดมือนะครับค่อยๆนี่นะด้านหน้าเข้าไปละเสมอละค่อยๆกดด้านหลังลงเข้าไปอาจจะต้องเบาๆมือนิดนึงนะได้แล้วครับเสร็จแล้วลองทดสอบเปิดเปิดได้ลองกดปกติกดขวากดซ้ายขวาซ้ายได้ครับครบถือว่าการเปลี่ยนก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับเท่านี้ขันน็อตเข้าไปคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะผมก็เปลี่ยนปกติง่ายๆแบบนี้เลยนะครับลองมาทดสอบกันดูว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคเสร็จแล้วใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปครับพร้อมหมุนได้ปกตินะตรงนี้ก็โอเคแน่นแล้วนะครับลองเปิดทดสอบครับไฟขึ้นเปิดอีกทีนึงนะเมื่อสักครู่ไฟขึ้นแล้วนะพร้อมนะครับปิดฝาล่างคราวนี้ลองทดสอบครับหลังจากเปลี่ยนไมโครสวิตช์เมาส์เสร็จแล้วก็ลองทดสอบคลิกครับตัวนี้เป็นการทดสอบคลิกนะครับคลิกเปอร์เซกสังเกตดูรัวๆเลยนะครับสังเกตสกอร์นะถือว่าโอเคครับใช้งานได้นิ่งๆเลยลอง drag test ก็คือจับลากเทสนะครับจับลากถ้าไม่หลุดก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับจับลากไปลากมาเนี่ยครับผมโฮเอาไว้อยู่นะแล้วก็พยายามลากครับถือว่านิ่งๆเลยโอเคครับผ่านหลังจากที่เปลี่ยนไมโครสวิตช์เองแล้วก็กลับมาใช้งานได้นิ่งๆเหมือนใหม่เลยนะครับก็สามารถเปลี่ยนตัวไมโครสวิตช์แบบไร้เสียงได้นิ่มนวลดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยทำเองได้เลยนะครับขอแค่มีชุดบัตรกรีก็ทำเองได้ง่ายๆแล้วตามคลิปนี้นะครับท่านใดที่ต้องการไมโครสวิตช์รุ่นนี้ก็
ตามลิงก์ใต้คลิปนะผมปักตะกร้าเอาไว้ให้แล้วด้วยนะครับ